พร้อมแล้วเชิญพบกับนักร้องปริศนาทั้ง 7 หมายเลขแม่ต้องดูให้ดีนะครับว่าเขาแต่งตัวเป็นยังไงบ้างดูทรงโดยรวมแล้วน่าจะเสียงเพราะหรือเสียงเพี้ยนมีหลอกไวด้วยวันนี้เฮ้ยวันนี้สนุกมีมาเป็นคู่ด้วยนะแต่เดี๋ยวนะเอาแดนเซอร์นะแดนเซอร์แม่นกไม่ใช่เหรอนั่นแดนเซอร์ป่ะหาเครื่องถ้าใครเป็นนักร้องเสียงเพราะข้อมูลจะเป็นข้อมูลจริงครับถ้าใครเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนข้อมูลอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้เอาแล้วสนามหมายเลข3ครับคุณกีกี้อายุ29ปีเป็นพยาบาลครับเฮ้ยทำไมดูออกฝรั่งอ่ะออกหลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลข3มาครับคุณกีกี้ครับอายุ 29 ปีครับความฝันของเธอตั้งแต่เด็กก็คือการได้เป็นพยาบาลนะครับเพราะเป็นคนชอบดูแลคนอื่นและทุกวันนี้ครับเธอได้เป็นพยาบาลประจำห้องผ่าตัดครับถึงแม้ว่ากลัวเลือดแต่ก็ตั้งใจทำงานเต็มที่เอาละใครพูดไม่ดีกับเขาเวลาเข้าไปในห้องนี้มึงโดนวางยาตายแน่เราต้องคุยดีกับพี่เขาโอ้ยต้องเป็นพยาบาลจริงๆแหละใช่แต่จะเพราะหรือไม่เพราะเธอเป็นดีซ่าถุงเท้าฟังดูเพราะเฮ้ยดูการโยกหัวตามจังหวะนะครับคือปั๊บคือเขาเรียกว่ามีกรุ๊ปในใจคนที่มีกรุ๊ปในใจเนี่ยส่วนใหญ่จะร้องเพลงเพราะผมคิดว่าต้องร้องเพลงเพราะคนนี้แม่นกหน่อยฟังพลังทีเสียงออกมาแม่นกหน่อยก็ว่าเพราะค่ะดูจากพลังนะครับฟังแล้วคิดว่าเพราะครับหลักฐานของนักพาไป1 รอบครับพี่ลิงเป็นยังไงครับผมแม่เก่งมากครับเอาคนเสียงเพี้ยนออกไป1 คนเริ่มต้นได้ดีครับเข้าสู่การค้นหาในรอบที่2เบาะแสเสียงพูดครับนักร้องปริศนาทุกหมายเลขจะแนะนำตัวเอง1 ประโยคครับครับผมนัก3แนะนำตัวครับหนูร้องเพลงไม่เคยเพี้ยนระดับเซียนก็ต้องยอมแพ้คือตอนเพิ่นยื่นเสยๆเนี่ยก็คือว่าเหมือนลองได้อยู่เนาะแต่พอพูดพอเว้าออกมาอุ้ยดูแล้วเขาเว้าบ่เก่งเลยค่ะคุณแม่เขาเว้าดูบ่ค่อยถนัดดูแบบบ่ม่วนค่ะอีหลีอีหลอกระดอกระเดียจักใส่กระโบฮูค่ะคุณแม่ขาคือมันเป็นแนวเขาเว้าบ่เก่งแล้วไผเว้าเก่งในนี้ลูกเว้าเก่งมากค่ะแม่คือเว้าซ่าเว้าเย็นเว้าได้แบบคล่องปรือเลยค่ะคุณแม่ขาคุณแม่ขาคุณกี้นี่ลูกมั่นใจเลยค่ะคุณแม่ว่าเขาจะต้องเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนค่ะคุณแม่ดูจากน้องแล้วนะฮะถึงแม้ว่าเป็นคนในวงการแพทย์ใช่ไหมครับเขาเป็นพยาบาลเนาะจริงๆเขาน่าจะดูแลตัวเองนิดนึงนะครับไม่น่าจะปล่อยให้ตัวเองเป็นดีซ่าอย่างที่พี่ลิงบอกนะถุงน่องถุงน่องแต่จริงๆแล้วผมมองว่าไม่คิดเขาพูดนะเขามั่นใจผมว่าเขาอาจจะเจนเวทีคาราโอเกะเลยด้วยซ้ำไปน่าจะร้องเพราะครับตอนที่นั่งอ่ะเว้ารายงานตัวเหมือนหนูก็ตั้งใจประคองเสียงมากก็ได้ขนาดนี้เหมือนตั้งใจเกินเหรอแม่แมนแม่ว่าหนูเพี้ยนกลับสู่รายการ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบผ่านไปแล้ว2 รอบครับพี่ลิงโอ้โหแม่นี่เก่งมากนะสมแล้วที่เป็นแบบว่าหัวหน้าคณะถูกต้องไม่พลาดเลยคนเสียงเพี้ยนออกไป2 คนมาดูรอบนี้นะครับเข้าสู่การค้นหาในรอบที่3จับผิดลิปซิงค์ครับนักร้องปริศนาทุกหมายเลขจะลิปซิงค์ให้ฟัง1 เพลงถ้าเป็นนักร้องเสียงเพราะลิปซิงค์เสียงตัวเองครับถ้าเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนลิปซิงค์เสียงของใครก็ไม่รู้ครับเขาก็อาจจะหลอกแม่ได้นะแม่ต้องนักร้องปริศนาหมายเลข3ลิปซิงค์ครับความรักเจ้าแค่จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวเพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรของดีไปทั่วดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวกงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไรคอยเวลาเขามายิ้มให้อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้แต่ใจนึกจาเสียงเหมือนของเขานะมีความแหบๆเนาะเพราะนั้นการที่จะหาเสียงแล้วก็มาเป็นเสียงที่ใกล้เคียงของเขาเนี่ยค่อนข้างจะหายากทีเดียวนะคะใช่ไหมพี่ดิมว่าไหมแต่มีอยู่จุดหนึ่งอ่ะ
ที่โอ้เขาร้องใกล้จะจบแล้วแล้วเพลินมากเลยไม่หลุดออกจากปากไปเรื่อยๆเลยนะดูเป็นธรรมชาติมากนะอ้นคิดว่าเขาไม่ได้หลอกเราหรอกตรงนั้นนะมันเป็นไปโดยธรรมชาติของเขาเองอะนะคะเพราะฉะนั้นอ้นเชื่อได้ว่าหมายเลข3เนี่ยน่าจะเพราะค่ะ ที่ฟังหนูที่เสียงรายงานตัวแล้วพูดอะแม่ว่าเสียงร้องเพลงที่ลิปซิงตะกี้อะก็ไม่แตกต่างกันนะ เหมือนเสียงนะใช่เสียงเดียวกันเสียงเขาจริง ๆ แม่ว่าไม่เพี้ยน เสียงเพราะนะครับ เพราะ 3 หมายเลขสุดท้ายนะครับ แล้วตอนนี้แม่จะต้องเลือกแล้วว่าอยากจะฟีเจอริงกับใคร เลือกเพื่อให้ภารกิจสำเร็จนะครับ ก่อนที่จะเลือกผมจะให้คาวทั้ง 3 หมายเลขได้เต้นให้แม่ดูซะก่อน แม่อยากเห็นใครเต้นก่อนครับ หมายเลข 3 4 หรือว่า 7 ครับ หมายเลข3ค่ะ เอาหมายเลข 3 ใช่ไหมครับ ค่ะ จังหวัดหมอลำเด้อล่ะ พร้อมนะครับ นักร้องปริศนาหมายเลข 3 จังหวะมา โปรเลยครับโปรเลยการเขาเรียกว่า มือ ไม้ อ่อน อ่ นะ อน เออ การคือสเต็ปเนี่ยพูดง่ายว่าเห็นอยู่ภาคเดียวคือภาคอีสานแล้วก็กับดนตรีแบบนี้เท่านั้น เต้นก็ดี เพราะครับ อามเห็นแล้วอยากจะให้มีไหอยู่ข้างหน้าเขาเลยนะฮะ นาง คือ ไห แบบว่าแบบพลิ้วมากเลยอ่ะดูเป็นมืออาชีพมาก ก็ยังคงยืนยันคำพูดเดิมนะฮะ คนนี้ครบเครื่องเป็นศิลปินได้เลย เพราะแน่นอน หนูเป็นพยาบาล แต่ก็มีความละเอียดอ่อนเหมาะกับอาชีพเพิ่นแล้ว ครับ เพราะ หมายเลขอะไรต่อดีครับ4มากที่สุดนะครับ ตัดสินใจให้ดีครับ อยากจะร้องเพลงฟีเจอริงกับหมายเลขได้ อันนี้เลือกมาฟีเจอริงให้ภารกิจสำเร็จนะครับแม่ฟีดกับใครดีครับ เบอร์ 4 ค่ะ หมายเลข 4 ครับ นักร้องปริศนาหมายเลข 3 ผมขอฟังเสียงคุณ เพราะเป็นตัวสำรอง เลยไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้น เศร้าเลยอ่ะ คือสเต็ปเนี่ยพูดง่ายว่าเห็นอยู่ภาคเดียวคือภาคอีสานแล้วก็กับดนตรีแบบนี้เท่านั้น เต้นก็ดี เพราะครับ ก็ยังคงยืนยันคำพูดเดิมนะฮะ คนนี้ครบเครื่องเป็นศิลปินได้เลย เพราะแน่นอน หนูเป็นพยาบาล แต่ก็มีความละเอียดอ่อนเหมาะกับอาชีพเพิ่นแล้ว เพราะ เป็นสิ่งของถูกมองว่าน้องบ่มีค่าเป็นสิ่งของถูกมองว่าน้องบ่มีค่าทิมไปทิมมาจนข่าวลือ มีผัวหลายคนจนไทยบ้านเขาลือ คือผู้หญิงหลายใจ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิรวรรณศรีสุพรรณค่ะ ชื่อเล่นชื่อกิกกี้ อายุ 29 ปี ปัจจุบันเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ อ๋อแล้วอยู่ในห้องผ่าตัดจริง ใช่ค่ะ ๆแล้วหนูเป็นคนใต้ไหม เป็นคนอีสานจ้ะ ฮะ แม่สวัสดีเด้อจ้า โอ้ มาก เนอะ หลายเดยญาแล้วก็ อยู่จั มาก หวัด หลา ใด ย ล่ะลูก จ้ะ เจ้าอยู่จังหวัดใด หนูอยู่บุรีรัมย์จ้ะ อ๋ออยู่บุรีรัมย์ วันไหน บุรี แม่ รัมย์ วันไหนแม่ไปเข้าโรงพยาบาลจะไม่ได้พาไปบุรีรัมย์ ไปจังหวัดอื่นดีกว่า จังหวัดอื่นดีกว่า เป็นนักพยาบาลนะครับ นักร้อง ครับผม ปริศนาหมายเลข 3 เป็นนักร้องเสียงเพี้ยน ขอบคุณมากครับ Come on หนูร้องเพลงไม่เคยเพี้ยน ระดับเซียนก็ต้องยอมแพ้ อยากเห็นตอนร้องจัง จะหาตอนร้องเพลงเนี่ยเขาบอกลูกเก่งได้ทำไม พวกใครคนนักดูแบบม่วนๆค่ะอีหลีร้องกระดอกกระเดียจะใส่ ม
มาเหมือนจะดี ดีสัสตลกเลย